และนี่ก็คือ HoloLens PyroHead นะครับอุปกรณ์ส่งสัญญาณวิดีโอแบบไร้สายที่จะทำให้ workflow การทำงานของเพื่อนง่ายยิ่งขึ้นสวัสดีครับทุกคนผมณภัทรนะครับวันนี้เราจะมารีวิวไวเลสตัวใหม่นะครับนั่นก็คือ PyroHead จากทาง HoloLens นะครับไวเลสตัวนี้ก็เพิ่งออกมาได้สักพักเลยครับหลังจากที่ผมได้ลองใช้มาสักพักแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับหลายๆคนนะครับก็ไม่เคยใช้ไวเลสกันใช่ไหมครับ ไวเลสภาพเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการส่งภาพนะครับแบบไร้สายโดยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูที่จอกล้องเพียงเท่านั้นนะครับเราสามารถดูที่จอมือถือได้หรือว่าจอมอนิเตอร์แยกได้ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบความแรงของสัญญาณนะครับว่าสามารถส่งไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ความหน่วงของสัญญาณเนี่ยมีความหน่วงเท่าไหร่แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ ตัวไวเลสภาพนะครับในแพ็คนะครับจะให้มาเป็น2ตัวนะครับจะมีเป็นตัวส่งนะครับสัญญาณ TX แล้วก็ตัวรับสัญญาณนะครับจะเป็น RX นะครับในการออกแบบนะครับก็จะออกแบบเป็นไวเลสแนวตั้งนะครับมีการดีไซน์ที่สวยงามเลยทีเดียวแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกนะครับประกอบกันและด้านล่างนะครับก็จะมีรูสำหรับเอาไปติดกับกล้องนะครับและด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรูสำหรับติดอุปกรณ์เสริมเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเสาอากาศนะครับจะเป็นเสาอากาศแบบถอดเปลี่ยนได้นะครับขนาดใหญ่ รองรับแบบ Dual Channel นะครับตรงนี้จะรองรับเป็น 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับเพื่อความเสถียรในการส่งสัญญาณด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ NPF นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีอยู่แล้วแหละแล้วก็ยังมีการจ่ายไฟด้วย Type C ได้แล้วก็ DC นะครับ DC เนี่ยจะเป็น DC แบบล็อกนะครับตัวเครื่องก็ยังมีจอเพื่อดูสถานะนะครับแล้วก็ Input เข้าแล้วก็ Output ออกเนี่ยว่ามีขนาดภาพที่เท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูในการกดเนี่ย เมนูตรงนี้ต้องกดค้างไว้นะครับเพื่อจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าได้และสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็จะมีพอร์ตเป็นพอร์ตแค่ HDMI เพียงเท่านั้นนะครับในตัวส่งภาพเนี่ยจะมีพอร์ต HDMI ที่รองรับการส่งภาพถึง 4K เลยนะครับแล้วก็มีพอร์ต HDMI Loop Out นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ต่อจอแยกก็แนะนำให้เสียบช่องนี้นะครับเพราะคุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยจะไม่ลดลงไปเลยครับในการใช้งานไวเลสนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับเพียงแค่เราเนี่ยใส่แบตเตอรี่ลงไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดเปิดเครื่อง ตัวเครื่องเนี่ยจะมีระบบ Smart Channel Scan นะครับที่จะค้นหาช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้เราโดยอัตโนมัติเลย และโหมดในการส่งสัญญาณของไวเลสตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับอันดับแรกเนี่ยจะเป็นแบบสมูทนะครับคือการส่งบิตเรทแบบไดนามิกไปนะครับทำให้สัญญาณภาพเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแต่คุณภาพภาพเนี่ยก็จะดรอปลงตามสัญญาณนะครับแล้วก็จะอีกโหมดเนี่ยจะเป็นโหมด HD ครับอันนี้เขาจะฟิกค่าบิตเรทไว้เพราะฉะนั้นคุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยจะคมชัดกว่าโหมดสมูทนะครับแต่ก็จะมีอาการกระตุกมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับ ระยะในการส่งสัญญาณของไวเลสตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ400 เมตร LOS นะครับ Line of Sight จริงๆ Line of Sight เนี่ยก็คือระยะที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับโดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองและผมนะครับก็ได้ทำการทดสอบมาโดยที่ผมเนี่ยจะเซตอัพจอมอนิเตอร์ที่รับภาพเนี่ยเอาไว้ที่จุดเริ่มต้นแต่ผมเนี่ยจะใส่ตัวส่งเนี่ยไว้ที่กล้องของผมใช่ไหมครับแล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆครับจนถึงระยะ400 เมตรจากที่ทำการทดสอบมานะครับ ในระยะ 100-200 เมตรเนี่ยถึงแม้ผมจะหันหลังหันข้างเนี่ยก็ไม่มีอาการกระตุกใดๆนะครับแต่เมื่อระยะ 300-400 เมตรแล้วเนี่ยหากมีสิ่งกีดขวางนิดหน่อยนะครับเช่นต้นไม้หรือว่าพุ่มหญ้าเนี่ยภาพก็อาจจะรู้สึกกระตุกได้ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับและเมื่อมีสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่นะครับเช่นบ้านหรือว่ารถเราก็จะมีอาการที่สัญญาณขาดหายไปได้เลยเหมือนกันนะครับและสรุปนะครับในการทดสอบนี้ผมว่าระยะที่หวังผลได้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ100-200 เมตรนะครับ ถึงแม้จะมีกำแพงขวางประตูขวางหรือว่ารถขวางเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นครับถัดมาเป็นการทดสอบความหน่วงนะครับในการทดสอบความหน่วงนะครับผมก็จะเซตอัพจอมอนิเตอร์ขึ้นมา1จอนะครับแล้วก็มือถือเชื่อมต่อกับแอป HolyView นะครับ1อันนะครับแล้วก็มีนาฬิกาเนี่ยจับเวลาเพื่อดูว่าเวลาที่กล้องเราบันทึกเนี่ยกับเวลาที่จอแสดงผลรับมาเนี่ยมันแตกต่างกันเท่าไหร่ครับแล้วค่านั้นนะครับมาลบกันเราก็จะได้ความหน่วง ที่เป็นความจริงแล้วครับว่ามีความหน่วงเนี่ยเท่าไหร่ทีนี้เมื่อผมลองทดสอบนะครับผมก็จะทดสอบเป็น 1080p แล้วก็ 4K นะครับโดยตรงเนี้ยผมจะทดสอบทั้งโหมดสมูทแล้วก็โหมด HD นะครับว่าแต่ละโหมดเนี่ยมีความหน่วงเท่าไหร่จากการทดสอบ 1080 ในโหมดสมูทนะครับที่ความเร็วที่สุดเนี่ยจะได้ประมาณ 0.19 วินาทีนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นความเร็วที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับและสำหรับโหมดมือถือนะครับก็จะได้ความเร็วที่ 0.15 วินาทีนะครับตรงนี้ถือว่า เร็วกว่าตัวรับภาพอีกนะครับแปลว่าแอปเขาเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว
แล้วเมื่อเปลี่ยนไปใช้เป็นโหมด HD ใน 1080 ใช่ไหมครับความหน่วงเนี่ยก็จะเพิ่มประมาณ 0.04 วินาทีครับตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาไม่ได้เยอะนะครับจากที่ผมลองเอามือเข้าไปในกล้องแล้วเนี่ยแล้วก็ชักออกเนี่ยความหน่วงเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ผิดกันนะครับถ้าหากเราใช้เป็น 4K ทั้งโหมดสมูทแล้วก็โหมด HD เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าความหน่วงเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทีเดียวจากการที่ผมได้ลองเอามือชักเข้าชักออกเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าสายตาเราเนี่ยมองตามทันเลยว่าภาพเนี่ยมีความหน่วงมากๆเลยและตัว Wireless เองนะครับก็ยังมีโหมด Broadcast นะครับที่สามารถเปิดปิดได้โหมด Broadcast นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ตัวรับได้สูงสุดเนี่ยถึง4ตัวนะครับแต่เมื่อเราใช้โหมด Broadcast แล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ USB Type C ในการชาร์จได้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วในเซตหนึ่งเนี่ยเขาจะให้ตัวรับเนี่ยมาแค่1ตัวเท่านั้นนะครับและหากว่าเราปิดโหมด Broadcast นะครับเราก็สามารถใช้ตัวรับเนี่ยได้2ตัวจอมอนิเตอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยได้2เครื่องนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวรับเลยเนี่ยเราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยได้ถึง4เครื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบไลฟ์สดนะครับตัวเขาเนี่ยก็ยังมีโหมดที่ชื่อว่า UVC Streaming นะครับ UVC Streaming เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือน Capture Card ครับเพียงแค่เสียบตัวรับเข้ากับสาย USB Type C เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแล้วเปิดโปรแกรมพวก OBS หรือว่า Google Meet เนี่ยภาพก็จะแสดงขึ้นในจอทันทีครับและใครที่ไม่มีจอมอนิเตอร์นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะใช้ไวเลสเนี่ยไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเขานะครับมีแอปมือถือมาให้ใช้ครับทั้ง iOS แล้วก็ Android ตัวแอปมือถือนะครับมีฟังก์ชันการใช้งานแบบมืออาชีพในครบครันครับไม่ว่าจะเป็น Waveform Vector Scope Force Color มีไม้ครบเลยครับและยังสามารถบันทึกวิดีโอเนี่ยลงไปในโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ HoloLens Pyro S นะครับก็เหมาะสำหรับช่างวิดีโอนะครับที่ทำงานคนเดียวหรือว่าทำงานเป็นทีมเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆครับเพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการถ่ายงานในมุมที่ยากๆไม่สามารถเข้าถึงกล้องได้การถ่ายงานกันเป็นทีมที่แบ่งจอให้แต่ละทีมเนี่ยทำงานกันและการจัดไฟคนเดียวนะครับที่บางทีเราต้องเคลื่อนย้ายสิ่งของเนี่ยเราก็สามารถดูเฟรมได้จากมือถือหรือว่าจอมอนิเตอร์แยกเลยครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทาง HoloLens Thailand นะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ผมได้ลองใช้งานนะครับผมก็มองว่าไวเลสตัวนี้เป็นไวเลสที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับด้วยระยะไกลถึง400 เมตรและสามารถส่งภาพออกเป็น 4K ได้แล้วก็มีความหน่วงที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในราคาเพียงแค่ 12,700 บาทผมมองว่าเป็นไวเลสที่คุ้มค่ามากๆครับสามารถเปิดกล่องมาแล้วก็ใช้งานได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจไวเลสภาพและกำลังจะเริ่มต้นใช้งานเนี่ยก็จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครชอบคลิปรีวิวดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมไว้หน่อยนะครับและครั้งหน้าผมจะมีรีวิวอะไรต่อไปอีกเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบายครับ